สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับผมก็รับซ่อมคอมซ่อมทีวีนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ไม่ได้ใหญ่เกินจัดส่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียหายง่ายระหว่างจัดส่งนะครับระยะไกลเนี่ยทีวีเนี่ยไม่ได้รับนะครับงานระยะไกลอย่างเช่นทีวีจะส่งมาทั้งเครื่องเลยนะครับไม่รอดแน่นะครับไม่รอดนะครับ ถ้าอยู่ในท้องถิ่นนะครับมาได้เลยนะย่านท้องถิ่นใกล้ๆร้านเนี่ยแหละนะกรุงเทพบางขุนเทียนนะครับมาได้รับแค่ท้องถิ่นนี่ก็อยู่ได้แล้วนะครับก็มีโอกาสก็แชร์ความรู้ไปให้นะครับคนที่อยู่ห่างไกลนะครับคนที่เพื่อนๆต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับอาจจะรวมไปถึงนะครับบุคคลที่ขาดโอกาสนะครับทางการศึกษานะครับแล้วก็ต้องการความรู้นะครับมีความใฝ่รู้นะครับนี่แหละผมชอบเลยคนประเภทนี้ถือว่าคุณก็คือคนประเภทเดียวกันกับผมนะครับประมาณนั้น EP นี้นะครับจะพามาตรวจเช็ค LED ทีวีที่เป็น LED ทุกตัวนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใช้หลักการนี้หมดหลักการนี้ไม่ใช่ LCD นะหลอดภาพมันคนละแบบนะครับ LCD เนี่ยจะเป็นเหมือนหลอดกระแสสลับนะครับเป็นเหมือนหลอดคริสตัลเป็นหลอดที่เหมือนกับหลักการไฟฟ้ากระแสสลับนะหลักการทำงานของมันยังไงนะผมก็ยังไม่ทราบลึกนะครับแต่ว่า LED เนี่ยนะครับทราบแน่นอนแหละนะครับเพราะว่ามันอยู่กับเรามานานนะครับมันมาตั้งหลอด LED นะตั้งแต่สมัยหลอด LED เห็นหลอด LED อันแรกเลยก็คืออยู่ในเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องขยายที่เป็นจังหวะตุ้มนะครับนั่นแหละคือรู้จักตั้งแต่นั้นเลยนะครับก็ตั้งแต่เกิดมานะครับเกิดมาเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็จะรู้มาเรื่อยๆเวลาเราเห็นอะไรในชีวิตประจำวันนะครับให้มันสังเกตนะครับมันสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามนะครับเขาทำงานอย่างไรนะครับเขามีหลักการอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดคำถามในสมองมากๆนะครับเวลาที่เราเกิดคำถามมากๆนะในความทรงจำเนี่ยนะครับในสมองเนี่ยนะครับสมองเราเนี่ยส่วนสั่งการเนี่ยมันจะเริ่มให้เราเนี่ยนะไปหาคำตอบนะครับการหาคำตอบนะครับมันก็คือการนำพาไปหาความรู้นะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็ปฏิบัติก็จะเกิดความเข้าใจนะครับพอเกิดความเข้าใจนี้ก็จะเกิดการจดจำแบบอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นเรากินข้าวเนี่ยเราตักข้าวใส่ปากเนี่ยเราไม่ต้องคำนวณโปรเจกต์ไทม์ว่าปากฉันอยู่รัศมีอะไรปากฉันอยู่รัศมีเศษ1/4ของร่างกายไม่ใช่นะครับเราไม่ต้องไปคำนวณโปรเจกต์ไทม์นะครับมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินี่แหละนะครับมันคือกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับตั้งแต่เราเกิดมาเลยนะครับตั้งแต่เราเกิดมาเราไม่สามารถหยิบจับอะไรเป็นเลยนะครับพอดีผมได้มีโอกาสเลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กนะครับผมก็มีโอกาสได้ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์นะตั้งแต่เด็กเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเนาะช่วงประมาณตั้งแต่เกิดเนี่ยจนถึง2 ขวบเนี่ยผมจะเลี้ยงแบบ full time ผมจะเห็นพฤติกรรมการเรียนรู้ของมนุษย์หรือของเด็กเนี่ยนะครับตอนแรกที่เขายังจับของไม่ได้อะไรหรอกนะครับเวลาที่ผมเห็นจังหวะหนึ่งเนี่ยเขายกมือตัวเองขึ้นมาแล้วก็มองมือตัวเองนะครับแล้วเขาก็ทำมือแบบนี้นะครับทำมือแบบนี้ผมรู้ทันทีเลยว่าเขากำลังเรียนรู้มือเขาว่าเขากำลังเกิดการคำถามว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้จับขวดนมได้อะไรแบบนี้ครับมันก็ว่าอันนี้เรื่องมือแล้วใช่ไหมบางทีเรื่องเท้าอีกล่ะเขาอยากฝึกเดินนะครับเขาอยากฝึกเดินบางทีเขาก็จับเท้าตัวเองขึ้นมานะครับเขาเห็นพ่อแม่เดินเขาก็อยากเดินบ้างนะครับเขาก็มองสรีระของเขาอะไรแบบนี้นะพวกนี้จะเป็นกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับมนุษย์เนี่ยจะมีการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ตลอดเวลาเลยนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หยุดเรียนรู้นะครับถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้เนี่ยนะครับเราก็จะเข้าใจนะครับแล้วมันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเวลาเราไปเจอวงจรอะไรก็ตามที่มีความยากซับซ้อนนะเท่าที่ตาเราเห็นนะเท่าที่เราแกะออกมาได้นะโอเคนะแต่เราเอาวงจรให้แม่นก่อนนะครับเราเอาวงจรให้แม่นเราคือมันยังมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกประมาณ200,000 ล้านชนิดนะครับให้เราตรวจซ่อมได้ในโลกนี้นะครับเดี๋ยวมนุษย์มันจะสร้างอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะเครื่องเสียงนี่ก็มีเป็นซีรีส์เลยนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มาเป็นซีรีส์นะครับเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาเป็นซีรีส์เลยนะครับ
ตรวจซ่อมกันอย่างเมามันเลยทีเดียวนะในสายงานนี้โอเคนะครับ LED นะครับนี่ก็คือหลอด LED นะครับนี่เห็นไหมเป็นดวง LED พวกนี้นะครับก็ทำงานเหมือน LED ที่อยู่หน้าเครื่องเสียงนะครับหรือ LED ที่อยู่ท้ายรถหรือ LED ที่ใช้เป็นไฟส่องสว่างหลักการเดียวกันเลยนะครับ LED แต่ละดวงเนี่ยนะครับจะมีค่าตกค่อมที่ไม่เท่ากันนะครับบางดวงอาจจะค่าตกค่อม 1.5 หรือ 1 โวลต์นะครับที่เป็น LED งานทดลองทั่วไปนะครับก็จะเป็น LED ที่ค่าตกค่อม 1.5 โวลต์นะครับถ้าเราป้อนไฟมาประมาณ 0.5 โวลต์เนี่ยมันยังไม่ทำงานหรือทำงานแต่ก็อาจจะทำงานแค่ประมาณ 5% 10%แสงยังไม่ส่องผ่านให้เราเห็นได้มากแต่พอเราป้อนไฟจนถึง 1.5 นะครับเท่ากับแรงดันพังทลายที่เขาจะทะลุออกมาได้เนี่ยไดโอดเปล่งแสงก็จะเปล่งแสงเต็มที่นะครับ LED นะสมมุติว่าถ้า1หลอดนะครับ LED 1หลอดแบบนี้นะครับถ้าเราป้อนไฟบวกมานะครับบวกลบนะครับหมายถึงอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องกระแสนะเอาพูดถึงเรื่องบวกลบก่อนถ้าไฟบวกเข้ามานี่ตรงนี้ไปสามารถลงไฟลบได้หรือไปลงความต่างศักย์ที่มีศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์หรือความต่างศักย์ไฟฟ้าศูนย์นะครับ LED จะสว่างได้นะครับหมายความว่ากระแสบวกเนี่ยมันสามารถไหลได้นะครับถ้ากระแสบวกเนี่ยสามารถไหลอยู่ในวงจรนะครับมันจะทำให้อุปกรณ์ที่ไฟบวกเดินผ่านเนี่ยเกิดการทำงานนะครับอย่างเช่นถ้ามันเดินผ่านตัวต้านทานเนี่ยตัวต้านทานก็จะร้อนนะครับอย่างเช่นถ้ามันผ่านไดโอดเปล่งแสงไดโอดเปล่งแสงก็จะส่องแสงออกมานะครับถ้ามันเดินผ่านหลอดไส้ก็จะสว่างหมายความว่ามันเกิดการไหลของกระแสบวกเกิดการไหลในวงจรประมวลผลเนี่ยจะเป็นการไหลของกระแสบวกนะครับอย่างเดียวยังไม่พูดถึงกระแสลบที่เป็นค่าติดลบนะที่ไฟลบ12โวลต์อันนั้นยังไม่พูดถึงมันก็จะมีวิธีการใช้งานอีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเรานะครับในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับบางอุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีไฟฟ้ากระแสลบนะครับก็จะเป็นไฟฟ้าบวกกับลบนะครับหรือบวกกับ0โวลต์อย่างเดียวยังไม่มีกระแสไฟฟ้าที่ติดลบเดี๋ยวเราเข้าใจ LED ก่อนนะครับเมื่อ LED 1ตัวเนี่ยเราป้อนไฟบวกเข้าไปกับลบหลอด LED จะสว่างถ้าเราต่อ LED หลายดวงนะครับอันนี้คือ LED หลายดวงนะสมมุตินะแบบนี้นะครับบวกลบถ้าเราต่อแบบขนานกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เราเรียกว่า common cathode นะครับอันนี้ anode cathode ถ้าเราต่อแบบขนานกันนะครับไม่ว่าเราจะต่อแบบ common anode หรือ common cathode LED เนี่ยปัญหามันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับของหลอด LED นะคือมันสามารถกินกระแสได้แปรผันนะครับตามที่มันต้องการกินได้สูงสุดหมายความว่าถ้าไฟฟ้าบวกวิ่งผ่านมาทางข้างใดข้างหนึ่งนะครับหรือจะข้างนี้ก็ได้หรือจะข้างนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะจ่ายย้อนไปทางไหนฝั่งนี้ไปลงกราวนะครับไอ้เจ้า LED หลอดแรกที่มันอยู่ทางมันเจอไฟบวกก่อนมันจะกินไฟบวกเข้าไปเป็นดวงแรกถ้าเราต่อขนานกันเนี่ยไอ้เจ้าหลอดแรกเนี่ยมันจะกินกระแสไม่อั้นก่อนเลยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นไอ้เจ้าหลอดที่2ก็จะได้กระแสน้อยลงนะครับหมายความว่าถ้ากระแสตรงเนี้ยมา1แอมป์นะครับมา1แอมป์แม็กเลยนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันสามารถกินกระแสได้ไม่อั้นไงมันก็จะกินสุดไป1แอมป์เลยมันก็จะสว่างอยู่คนเดียวไอ้เจ้าหลอดที่2เนี่ยกระแสไม่พอเนี่ยกระแสตรงนี้มาเต็มแม็กแล้วไงครับพอเส้นทางไฟมันเลื่อนไปเรื่อยๆกระแสก็จะเริ่มลดลงนะครับนี่คือคุณสมบัติของ LED ข้อหนึ่งนะที่เราเข้าใจตอนแรกกระแสเนี่ยมาเยอะนะครับโดน LED หลอดแรกกินเข้าไปหลอดที่2ก็จะเริ่มไม่ได้ไฟแล้วมันก็จะสว่างน้อยลงจึงทำให้ LED ในแบบขนานเนี่ยนะครับสว่างไม่เท่ากันนะครับแบบขนานนะจะมีปัญหาคือ LED เนี่ยสว่างไม่เท่ากันนะครับสว่างไม่เท่ากันเพราะว่าเจ้า LED หลอดแรกจะโดนกินกระแสไปไม่อั้นเลยจนที่มันต้องการบางทีมันจะขาดด้วยซ้ำไปบางทีมันก็ขาดนะครับเพราะว่ามันบริโภคได้ไม่อั้นไงมันคุมประจุไม่ได้นั่นแหละนะครับมันคุมประจุไม่ได้นะครับ
ผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้มันอย่างแบบขนานกันซะด้วยสินะครับใช้งานแบบตรงๆอะไรแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต่อแบบขนานกันทั้ง Common Cathode Anode เนี่ยเราอยากให้มันสว่างเนี่ยไอ้เจ้า LED เนี่ยมันจะติดไม่เท่ากันแล้วถ้าเราอยากให้มันติดเท่ากันล่ะเราจะทำยังไงเราสามารถป้อนไฟบวกอิสระให้ได้ไหมนะครับเราจะได้รู้หลายๆแบบนะครับว่าเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต่ออนุกรมนะครับถ้าเรารู้ลึกๆนะครับรู้ลึกๆว่าทำไมเขาถึงต่อแบบอนุกรมให้เราใช้งานนะครับมันก็จะทำให้เราตรวจซ่อมได้สมมุติว่าถ้าเราต่อแบบ Common Cathode กับ Common Anode เนี่ยเวลาเรายิงไฟบวกมา1 แอมป์เนี่ยไอ้หลอดแรกจะกินไปหมดเลยถูกไหมแล้วไอ้แบบอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ขนานล่ะก็จะเกิดคำถามว่าถ้าฉันป้อน5โวลต์มาอิสระเลย5โวลต์อันนี้ก็5โวลต์แหล่งไฟอิสระเลยนะแบบ5โวลต์ไอ้นี่ก็5โวลต์นะอันนี้ไปลงกาวอิสระเลยนะครับกาวก็ลงกาวนั่นแหละกาวมันก็จะเชื่อมกันอยู่แล้วไม่เป็นไรสมมุติว่าใช้ MOSFET หรือ Regulator ก็ได้นะครับป้อนไฟเข้ามาอิสระเลย5โวลต์5โวลต์5โวลต์ติดเท่ากันไหมครับติดเท่ากันหมดนะครับติดเท่ากันถ้ารู้ว่ามันติดเท่ากันแล้วทำไมไม่ใช้วงจรแบบนี้ล่ะนะครับไปใช้วงจรบูททำไมนั่นเพราะว่ามันเปลืองครับเปลืองคอมโพเนนต์นะครับเปลืองชิ้นส่วนนะครับเปลืองชิ้นส่วนก็จะทำให้เราต้องไปสร้างวงจร regulator 5 โวลต์มาตั้ง4 channel 4 หลอดด้วยกันแล้วในทีวีมันมีตั้ง18ในทีวีนะมันมีตั้ง18หลอดนะครับนั่นแหละเหตุผลเห็นไหมทีวีมีตั้ง18หลอดนั่นแสดงว่าวงจรที่สร้างไฟ5โวลต์จะต้องมีถึง18วงจรด้วยกันแบบหนึ่งที่เขาไม่ใช้ก็คือแบบที่ป้อนไฟบวกอิสระไฟบวกอิสระเข้าทุกตัวอิสระเลยนะครับติดเท่ากันจริงๆแต่เปลืองชิ้นส่วนแบบนี้ไม่เอาผู้ผลิตไม่เอาแบบนี้ไม่เอา LED ติดไม่เท่ากันมันจึงเกิดแบบอนุกรมขึ้นแบบอนุกรมเนี่ยอนุกรมนะครับแบบอนุกรมนะแบบอนุกรมเนี่ยจะทำให้วงจรเนี่ยน้อยลงแรงดันสูงขึ้นก็จริงอันตรายขึ้นก็จริงแต่ว่าชิ้นส่วนน้อยลงมันคือกำไรละเราจะทำให้ทีวีราคาถูกลงไงนะครับให้คนทุกคนสามารถจับต้องได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้18หลอดเหมือนกันเลย LED นะครับแต่ทุกดวงจะต่ออนุกรมกันนะครับระหว่างดวงก็จะไม่มีตัวต้านทานอะไรเข้ามาผสมหรอกต่ออนุกรมกันตรงๆแบบนี้เลยครับตรงๆแบบนี้เลยนะนะครับศัพท์อาจจะแปลกๆหน่อยนะศัพท์บางศัพท์อาจจะแปลกๆนะเพราะช่องผมเนี่ยนะครับก็แปลกอยู่อนุกรมนะครับมันล้นจอแล้วผมวาดไปทางนี้บ้างวาดสลับกันจะได้เห็นหลายๆแบบนะครับย้อนไปย้อนมานะครับนี่คือวงจรอนุกรมมันมีทั้งหมด18ดวงใน LED เครื่องนี้นะครับ18ดวงเลยเนี่ยต่ออนุกรมจะทำให้เราประหยัดชิ้นส่วนยังไงนะครับการป้อนไฟครั้งเดียวฝั่งนี้ลงกราวนะครับการลงกราวจะต้องผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวพูดไว้ก่อนแล้วบวกเท่าไหร่ล่ะนะครับเรายกตัวอย่าง LED ที่เป็น LED ทั่วไปก่อนเนาะค่าตกคอมก็ประมาณ1โวลต์นะ LED ตัวนี้จะทำงานสมบูรณ์เนี่ยจะต้องมีแรงดันพังทลาย1โวลต์ตัวนี้ก็1โวลต์ตัวนี้ก็1โวลต์ตัวนี้ก็1โวลต์1โวลต์ถ้าป้อน1โวลต์เข้ามาหรือ5โวลต์เนี่ยมันก็จะพังทลายไปได้แค่5ดวงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องป้อนกี่โวลต์ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อย่างน้อยก็ต้องป้อน18โวลต์ละนะ18โวลต์นะครับเพราะว่าแต่ละดวงค่าตกคอม1โวลต์ไงป้อน18โวลต์ให้มันพังทลายไปให้ได้พอพังทลายมาได้เนี่ยนะครับ18โวลต์เนี่ยพอผ่านตัวที่1มาเนี่ยมันจะเหลืออยู่17โวลต์ผ่านตัวที่2มาก็จะเหลืออยู่16โวลต์ผ่านตัวที่3มาก็จะเหลืออยู่15ผ่านตัวที่4มาก็จะเหลืออยู่14 13ไปเรื่อยๆ12 11 10 9 8 7 6 5 4ผ่านตัวนี้มาจะเหลือ3โวลต์เห็นไหมครับ3โวลต์นี่แหละครับเราเรียกว่าแรงดันสุดท้าย
ในงานตรวจซ่อมทีวี LED เนี่ยเราจะต้องรู้กระบวนการนี้เราเรียกว่าแรงดันสุดท้าย IC เนี่ยจะเป็นคนรับรู้แรงดันตรงนี้ว่าถูกต้องไหมถ้าเกิดแรงดันสุดท้ายออกไม่ถูกต้องตามที่เขาโปรแกรมไว้ IC drive ก็จะดรอปการไดลงนะครับเพราะว่ามันรู้ทันทีว่าหลอดอาจจะมีการช็อตแล้วนะหลอดอาจจะขาดแล้วนะครับถ้าแรงดันสุดท้ายเนี่ยไม่ออก3โวลต์นะครับไม่เจอแรงดัน3โวลต์อ่ะ IC รู้ทันทีก็ฉันโปรแกรมไว้เธอต้องได้มา3โวลต์นี่นะครับถ้าอยู่ดีๆ LED ตัวนี้เกิดช็อตขึ้นมานะครับ LED ตัวนี้เกิดช็อตขึ้นมาช็อตนะไม่ใช่ขาดช็อตก็เปรียบเสมือนสายไฟเส้นหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นเหมือนสายไฟเส้นหนึ่งตรงนี้ก็เป็นเหมือนสายไฟเส้นหนึ่งนะครับจึงทำให้แรงดันสุดท้ายเนี่ยจาก3โวลต์ก็จะกลายเป็น4โวลต์4โวลต์เนี่ยมันรู้ทันทีแล้วเพิ่มขึ้นมา4เนี่ยรู้เลยฉันใส่หลอดไปทั้งโน้นบวกค่าตกข้อมบวกอะไรเสร็จสับแล้วฉันคำนวณแล้วถ้าเกิดหลอดไม่ช็อตนะจะได้3โวลต์แต่อยู่ดีๆแหลมมา4โวลต์รู้เลยหลอดขาดหยุดการไดหลอดก็ไม่สว่างได้ต่อให้ช็อตแค่หลอดเดียวนะครับช็อตแค่หลอดเดียวบางทีอาจจะไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานนะติดไม่สว่างก็เรื่องหนึ่งนะติดไม่สว่างก็เรื่องหนึ่งนะติดไม่สว่างก็เรื่องหนึ่งอันนี้หมายถึงว่าอันนี้หมายถึงการวิเคราะห์วงจรรวมๆนะครับส่วนเรื่องจะเสื่อมนะครับอาจจะส่องแสงออกมาน้อยอาจจะมีการฝืดบ้างอะไรบ้างนะครับมันอาจจะทำงานได้นะครับอาจจะทำงานได้แต่ไม่สว่างนะครับแต่คราวนี้มันจะมีแบบนี้นะครับอาการเครื่องนี้พบว่าแรงดันสุดท้ายไม่มีแรงดันสุดท้ายปกติถ้าช็อตอาจจะเห็น4โวลต์แต่ตรงนี้เหลือ0ไม่ใช่4เหลือ0เกิดอะไรขึ้นก็แสดงว่าหลอดใดหลอดหนึ่งเนี่ยขาดก็เปรียบเสมือนเส้นทางไม่มีเส้นทางถูกยกลอยฟ้าเลยเส้นทางไม่แตะกันเพราะฉะนั้นถ้าแรงดันสุดท้ายไม่เห็น0โวลต์แสดงว่าต้องมีหลอดใดหลอดหนึ่งเนี่ยที่ขาดจากวงจรทำให้ไฟไม่สามารถเคลื่อนได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าแรงดันเข้า18โวลต์มาถึง17ปั๊บมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้สมมุติไม่ขาดนะตรงนี้สมมุติช็อตก็ได้นะครับแรงดันก็จะเหลืออยู่ประมาณ13โวลต์นะครับก็จะเด้งออกมาตรงนี้13โวลต์ก็จะเด้งมาอยู่แค่นั้นแหละ13โวลต์แรงดันพวกนี้ก็ไม่ตกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการกินกระแสแรงดันตรงนี้ยังไม่ครบวงจรยังไม่เกิดการใช้กระแสยังไม่ไหลตรงนี้ก็จะโผล่13โวลต์ตรงนี้ก็โผล่18ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรกับวงจร nothing นะครับ nothing ไม่มีอะไรบอแบนะครับแสงก็ไม่สว่างไงครับเพราะว่า LED กระแสไม่ไหลไม่ครบกาว LED ก็ไม่สว่างนี่คือลำดับการตรวจเช็ค LED เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเช็คเราต้องใช้มิเตอร์นะครับอันนี้มิเตอร์ดิจิตอลนะสมมตินะเราจะต้องเช็คความสว่างของ LED ทุกหลอดนะครับติดไหมถ้าเห็นติดทุกหลอดเนี่ยแสดงว่า LED ไม่ขาดไม่ต้องเปลี่ยนหลอด LED นะครับก็ต้องไปหาเช็คตัวอื่นนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้แสงมานะครับอาจจะIC ไดไม่ทำงานนะครับก็ต้องไปย้อนดูคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวเราเช็คการทำงานของหลอดนะครับเจ้า LED เนี่ยนะครับพอมันอยู่ในแผงแล้วเขาไม่ได้ทำมาร์กบอกให้ด้วยบางทีนะไม่ได้ทำมาร์กบอกให้นะครับมันจะมีการแบ่งวงจรอยู่นะครับเราจะต้องสังเกตด้วยตัวเองนะครับบางทีแผ่นปริ้นมันเป็นแบบนี้นะสมมุติว่าไอ้แกนตรงนี้มันเป็นแบบนี้นะครับบางทีเขาบัตรกีครับเขาบัตรกีเขาจะบัตรกีแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเขาทำเส้นวงจรตรงนี้เป็นบวกนะครับบวกไปแบบนี้บวกมาปั๊บเข้าหลอด LED นะครับแบบนี้นะแล้วไอ้เจ้านี้มันดันโวกมาอย่างนี้ครับโวกมาเป็นแกนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็เป็นลบเห็นไหมแล้วมันก็ใช้ไอ้ตัวนี้เป็นฝั่งบวกอันต่อไปนะครับไปบัตรกีเข้าแบบนี้นะหมายถึงว่านะครับวงจรเขาครับบางทีถ้ามันอยู่แบบนี้เราอาจจะไม่รู้เราจะต้องสังเกตนะครับตอนแรกถ้าเราเจอเส้นแบ่งก็ให้ขูดแบบนี้เลยครับขูดแบบนี้คราวนี้เวลาที่เราจะวัดเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับวัดย่านไดโอดนะครับเราไปวัดดูนะครับอันนี้ผมทำมาร์กไว้แล้วนะเดี๋ยวผมปิดไฟนะครับมืดนะครับมืด
วัดได้นะครับวัดได้นะครับแต่มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเดี๋ยวผมปิดไฟนะผมลองปิดไฟนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยถ้าใครจะดูเนี่ยมันจะติดนิดนึงนะครับมันไม่สว่างนะครับเพราะว่าแรงดันมิเตอร์เนี่ยมีประมาณ3โวลต์นะครับ LED ตัวเนี้ยนะครับถ้าเขาจะทำงานได้เต็มที่เนี่ยนะครับแรงดันผ่านทลายก็จะต้องมีประมาณ7-8-9 โวลต์ละนะครับเขาถึงจะทำให้ติดสว่างนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมลองใช้มิเตอร์เข็มนะครับใช้มิเตอร์เข็มนะครับตั้งย่าน R คูณ10เลยนะครับตั้งย่าน R คูณ10แล้วก็ adjust เข็มadjust เข็มด้วยเผื่อบางทีเราจะได้รู้ตัวช็อตด้วยเดี๋ยวผมใช้มิเตอร์เข็มนะจะเห็นแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้คือใช้ได้นะครับเนี่ยเราก็วัดไปเนี่ยวัดทุกหลอดเลยนะครับใช้ได้ไหมนะครับวัดทุกหลอดเห็นไหมครับนะครับมันจะมีไฟนะเห็นไหมครับติดนี่คือ LED ที่แรงดันพังทลายน้อยนะครับแรงดันพังทลายน้อยก็จะทำให้ LED ติดสว่างน้อยนะครับถึงบอกว่า LED แต่ละดวงมันมีแรงดันพังทลายสูงไงครับนะครับเมื่อแรงดันพังทลายสูงมันก็ทำให้กระแสเกิดการไหลสูงนะครับมันก็จะทำให้ LED ติดสว่างมากอันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับแล้วหลอดแรกเช็คยังไงนะครับหลอดแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับนะวิธีการวางเส้นวงจรเขาบางทีหลอดแรกมันจะหาที่เช็คไม่ได้นะครับหลอดแรกเนี่ยนะครับบางทีถ้าเราเช็คหลอดแรกเนี่ยเราไปเช็คแบบนี้ใช่ไหมเราเห็นว่าตัวนี้เราวัดแบบนี้มันทำงานใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้จะต้องวัดจากขั้วบวกมาแน่เลยมาขั้วบวกตัวนี้ไม่ใช่นะครับแล้วเราจะคิดว่าไอ้ตัวนี้มันช็อตแน่เลยนะครับจริงๆมันอาจจะไม่ได้ช็อตก็ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะจับผิดนะครับจริงๆตรงนี้กับตรงนี้มันคืออันเดียวกันนะครับมันคืออันเดียวกันนะครับมันคืออันเดียวกันมันยังไม่ผ่านตัวนี้มาบางทีถ้าเขาวางไว้หลอดแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หลอดแรกก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นหลอดสุดท้ายนะครับหลอดสุดท้ายเนี่ยนะครับมันคืออาจจะเป็นหลอดสุดท้ายของหลอดแรกอาจจะเป็นตัวนี้1 2 3 4เนี่ยแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะจับยังไงสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้เราจะต้องจับที่ออกเป็นขั้วลบนะครับก็คือสายลบนะมันเขาจะเขียนมาร์กบอกนะครับส่วนขั้วบวกเนี่ยก็คืออีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมันคือขั้วลบของอีกด้านหนึ่งนะครับโอ้มันสับสนนะมันสับสนนะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจับขั้วลบกับตัวนี้นะครับพบว่าหลอดนี้คือช็อตนะครับหลอดนี้นะช็อตตัวนี้ถ้าเกิดช็อตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไฟเข้ามา125เนี่ยนะครับก็จะวิ่งผ่านหลอด LED ทุกดวงไปพอมาถึงหลอดนี้จะทำให้ค่าตกค่อมไม่มีนะครับมันก็จะช็อตเหมือนสายไฟเส้นหนึ่งจึงทำให้แรงดันออกไปเพี้ยนแต่ว่าตรงนี้แรงดันไม่ออกเกิดอะไรขึ้นแรงดันไม่ออกก็แสดงว่ามี LED หลอดหนึ่งที่ขาดไปนะครับก็ไปเช็คทุกดวงเลยเช็คทุกดวงแล้วปรากฏว่านะครับเช็คทุกดวงแล้วปรากฏว่าหลอดที่9นะครับหลอดที่9นะหลอดที่8ก็ได้หลอดนี้ถือว่าเป็นหลอดที่9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับหลอดที่9คือหลอดสุดท้ายเพราะว่าไอ้เจ้าหลอดที่8เนี่ยนะครับเขาขาดนะครับหลอดที่8คือหลอดไหนนะครับมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูพอได้ความรู้นะครับพอได้ความรู้นะก็จะได้เห็นมิเตอร์ไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับกล้องจับ2กล้องนะครับสมมุตินับมาเนี่ยอันนี้เป็น7นะครับอันนี้เป็นหลอดที่8นะครับหลอดที่7หลอดที่8นะเอาหลอดที่7ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมหลอดที่7ทำงานนะครับเนี่ยเห็นไหมสว่างเห็นไหมเห็นติดนะเนี่ยสว่างนะครับสว่างนิดเดียวนะถูกแล้วนะครับแบบนี้คือใช้ได้นะครับหลอดนี้คือใช้ได้อันนี้คือหลอดที่7นะ7พอมา8มั่งครับเห็นมิเตอร์ไหมขึ้นนิดเดียวนะครับแล้วหลอดก็ไม่สว่างนี่แหละครับเราเรียกว่าหลอดขาดนะครับอันนี้ติดนะครับเนี่ยเห็นไหมติด
มาหลอดนี้บ้างเนี่ยจับแน่นแล้วนะครับหลอดขาดไม่พอไอ้เจ้าหลอดที่9อ่ะดันช็อตอีกนะครับหลอดที่9ช็อตเราก็จับขั้วบวกตรงนี้แล้วอันนี้ก็ไปลงขั้วลบนะครับไปลงทางฝั่งขั้วลบเนี่ยช็อตเต็มสเกลเลยช็อตเต็มสเกลหลอดที่9ไม่สว่างนะครับมันอยู่อีกฝั่งนึงนะอันนี้ถือว่าเป็นหลอดที่8หลอดที่8ขาดหลอดที่9ช็อตหลอดที่8ขาดหลอดที่9ช็อตเนี่ยแหละคือสาเหตุที่ไฟแรงดันสุดท้ายไม่มีนะครับจึงทำให้สวิตช์ไม่ได้ไม่เกิดแสงนะครับเพราะฉะนั้น EP นี้นะครับก็คือเปลี่ยนหลอดเลยเปลี่ยนยกแผงนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานเข้ามาพร้อมกันนะครับถ้าเราซ่อมแบบประหยัดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแบบประหยัดคือหลอดนี้มันขาดใช่ไหมเรามาตัดสายแพรตรงนี้แล้วใส่หลอดใหม่เข้าไปงานจะไม่สวยครับแล้วก็ไม่ทนนะครับยกแผงเลยนะครับยกแผงง่ายๆนะครับเอาแผงออกเลยง่ายๆตัวนี้มีหมุดมาให้มีตัวนี้มีหมุดมาให้หมุดใส่รูนะครับก็ทำให้การตรวจซ่อมง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้ติดกาวมานะครับซัมซุงตัวนี้ยิ่งทำให้เราซ่อมง่ายขึ้นไปอีกและนี่ก็คือวิธีการตรวจซ่อมหลอด LED นะครับขาดช็อตในวงจรนะครับเราจะต้องแยกให้ออกว่าอันไหน CPU เสียบอร์ดจ่ายไฟเสียหรือหลอด LED เสียเราจะได้ไปโฟกัสที่จุดนั้นนะครับจะได้ไม่เป็นการหว่านแหหาจุดเสียโดยที่นะครับมันใช้เวลานานนะครับนี่คือลักษณะอาการเสียที่มาจากงานจริงแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เราจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องใช้แบบอนุกรมนะครับแทนที่จะใช้แบบ common anode หรือ common cathode นะใช้แสงมาเท่ากันหรือจะใช้วิธีการแยกแหล่งจ่ายก็ได้แต่ละดวงเอาแหล่งจ่ายมาแต่ละดวงเลยนะครับเห็นไหมแบบนี้ติดเท่ากันจริงนะครับแต่เปลืองชิ้นส่วนนะครับเปลืองชิ้นส่วนจะไม่นิยมใช้แบบนี้ก็จะทำให้หลอดแรกเนี่ยขโมยกระแสไปหมดเลยนะครับหลอดที่2ก็จะไม่ได้กระแสนะครับแล้วหลอดแรกก็ไม่ทนด้วยกินไม่อั้นเลยกระแสกินจนขาดนะครับจึงเกิดวงจรอนุกรมขึ้นนี่แหละคือข้อดีของวงจรอนุกรมวงจรอนุกรมโหลดทุกตัวนะครับถ้าเป็นชนิดเดียวกันความต้านทานเท่ากันทุกตัวจะทำงานเท่ากันหมดเลยเพราะว่าเวลากระแสเขาจะวิ่งปรี๊ดนะครับเนี่ยเห็นไหมสมมุติว่าหลอดทุกตัวเนี่ยกินกระแสประมาณ100มิลลิแอมป์นะครับที่แรงดัน125โวลต์เนี่ยเขาจะวิ่งปรี๊ดนะครับที่กระแส100มิลลิแอมป์ทุกตัวปรี๊ดเนี่ยจะสว่างเท่ากันหมดนะครับจะกินกระแสเท่ากันนะครับเป๊ะๆเลยนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ปูทางให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับได้นำไปต่อยอดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ